ในยุคที่ผู้บริโภคต้องการสินค้าหลากหลายและไม่อยากรอนานอาชีพนำเข้าสินค้าพรีออเดอร์กลายเป็นช่องทางทำเงินที่มาแรงโดยการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้บริโภคไทยกับสินค้าต่างประเทศที่หาไม่ได้ทั่วไปในตลาดบ้านเราลงทุนน้อยกำไรงามแค่เข้าใจสินค้าและจัดการระบบได้ก็เริ่มต้นได้ทันทีอาชีพนำเข้าสินค้าพรีออเดอร์คือการเปิดรับออเดอร์จากลูกค้าภายในประเทศก่อนจากนั้นจึงสั่งสินค้าจากต่างประเทศตามจำนวนที่มีลูกค้าจองไว้ทำให้ผู้ขายไม่ต้องสต็อกของจำนวนมากและลดความเสี่ยงในการขาดทุนได้ดีสินค้าในกลุ่มพรีออเดอร์มักจะเป็นสินค้าที่หาไม่ได้ในไทยหรือมีราคานำเข้าและถูกกว่าซื้อจากร้านทั่วไปเช่นเสื้อผ้าแฟชั่นจากเกาหลีหรือจีนเครื่องสำอางญี่ปุ่นสินค้าไลฟ์สไตล์จากยุโรปหรือของเล่นจากอเมริกาผู้ประกอบการสามารถเปิดรับออเดอร์ผ่านช่องทางออนไลน์เช่น Facebook, IG, Line หรือแพลตฟอร์มต่างๆและใช้บริการชิปปิ้งช่วยนำเข้าสินค้ามาถึงไทยข้อดีของอาชีพนี้ไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้ารับออเดอร์ก่อนแล้วค่อยสั่งจริงเริ่มต้นได้ง่ายใช้แค่อินเทอร์เน็ตและความรู้เรื่องสินค้าที่นำเข้าสินค้าหลากหลายมีตลาดเป้าหมายชัดเจนทั้งสายแฟชั่นความงามของสะสมกำไรต่อชิ้นสูงโดยเฉพาะสินค้าที่หายากหรือเป็น Limited Edition ไอเดียในการต่อยอดเจาะกลุ่มเฉพาะทางเช่นพรีออเดอร์ของเล่นฟิกเกอร์แฟชั่นแบรนด์เกาหลีหรือของใช้แม่และเด็กจากญี่ปุ่นทำรีวิวสินค้าตัวอย่างหรือเปรียบเทียบราคาตลาดสร้างความน่าเชื่อถือเปิดระบบสมาชิกสำหรับลูกค้าประจำพร้อมสิทธิพิเศษเช่นส่วนลดหรือสั่งก่อนคนอื่นรวมกลุ่มสั่งเพื่อประหยัดค่าส่งและภาษีนำเข้าสร้างคอมมูนิตี้ลูกค้าสายพรีเช่นกลุ่ม Facebook หรือ Line Group ความเสี่ยงและสิ่งที่ควรระวังระยะเวลาส่งที่นานลูกค้าอาจไม่เข้าใจหรือรอไม่ไหวควรแจ้งเวลาชัดเจนสินค้าตกหล่นหรือเสียหายระหว่างขนส่งควรเลือกขนส่งที่น่าเชื่อถือความผันผวนของค่าเงินและภาษีนำเข้ามีผลต่อราคาสุดท้ายของสินค้าการละเมิดลิขสิทธิ์ควรหลีกเลี่ยงสินค้าปลอมหรือละเมิดแบรนด์ความไว้วางใจจากลูกค้าพรีออเดอร์คือการจ่ายเงินก่อนต้องโปร่งใสและสื่อสารตรงไปตรงมาอาชีพนำเข้าสินค้าพรีออเดอร์เป็นช่องทางสร้างรายได้ที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการเริ่มธุรกิจโดยไม่ต้องมีทุนสูงใช้เพียงความเข้าใจตลาดกลยุทธ์การขายที่ชัดเจนและความน่าเชื่อถือในการบริการแม้มีความเสี่ยงจากโลจิสติกและการรอของแต่หากบริหารจัดการดีก็สามารถเปลี่ยนธุรกิจเล็กๆนี้ให้กลายเป็นอาชีพหลักที่มั่นคงในระยะยาวได้ไม่ยาก